วากันทั้งจังหวัดภายหลังมีรายงานว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 3 มิถุนายน 2568 เกิดพายุฝนสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับบ้านเรือนประชาชนกว่า 50 หลังคาเรือนภายในเขตเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาโดยมีต้นไม้ล้มทับหลังคาและล้มขวางทางขณะที่ป้ายไวนิลและสิ่งปลูกสร้างต่างๆถูกแรงลมหอบปลิวกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากโดยเฉพาะบ้านของนายอาดัมคอแดะตั้งอยู่เลขที่ 7 ถนนกาแปะกอตอตำบลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาถูกลมพายุพัดเอาหลังคาบ้านปลิวหายไปเกือบทั้งหลังรวมถึงหลังคาโรงจอดรถพังถล่มเสียหายด้วยเช่นกันนายอดัมเล่าว่าขณะที่ฝนตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องในช่วงเย็นตอนนั้นตนและครอบครัวกำลังนั่งเล่นอยู่ที่ชั้นล่างของตัวบ้านจู่ๆมีน้ำรั่วซึมลงมาชั้นล่างก่อนได้ยินเสียงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงของหลังคาบ้านจากนั้นลมพายุได้หอบเอาหลังคาบ้านของตนหลุดปลิวไปทำให้ข้าวของเปียกน้ำได้รับความเสียหายทั้งที่นอนเสื้อผ้าเครื่องใช้จิปาถะต่างๆหลังพายุสงบพบว่ามีเพียงบ้านของตนเพียงหลังเดียวที่โดนพายุพัดถล่มจนหลังคาปลิวหายไปกับสายลมรวมถึงหลังคาของโรงจอดรถข้างบ้านก็ถูกแรงลมพัดถล่มจนพังลงมาด้วยเช่นกันด้านนายชัยวงศ์นิตยลักษณ์นายกเทศมนตรีเมืองเบตงกล่าวว่าฝนตกที่ลงมาอย่างหนักทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่า50ครัวเรือนจึงมอบหมายให้สมาชิกสภาเทศบาลเมืองเบตงเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเจ้าหน้าที่กองช่างและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่สำรวจความเสียหายภายในเขตเทศบาลเมืองเบตงพร้อมให้ดำเนินการซ่อมแซมบ้านที่ได้รับผลกระทบจากลมพายุทันทีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยโดยเร่งด่วนพร้อมให้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มหลังสภาพอากาศแปรปรวนพร้อมย้ำเตือนประชาชนไม่ให้อยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่หรือสถานที่โล่งแจ้งขณะมีฝนฟ้าคะนองที่สำคัญคือให้ตรวจสอบบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างให้อยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรงเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเดี๋ยวมาเราเข้าไปข้างในเดี๋ยวเราออกมาเดี๋ยวจูขึ้นไปด้วยมาไอ้นี่แหละพัสรีกับป้ามาวิ่งไปทางนู้นเสร็จไปดูข้างในพวกแป้งระเบิดวิ่งไปข้างในพัสรีไปเข้าไปในหมู่บ้านนะพาไปที่บ้านสุดท้ายทุกวันฉันไม่รู้จักว่ายังติดไม่ชันนะครับผมพออยู่ได้ไหมคุณไปสำรวจมาได้สักตุลงสองพี่น้องแต่บ้านมะก็คือไปดูก่อนว่ายังไงแต่บ้านสดีแน่นอนน้ำเข้าห้องบ้านแล้วก็บ้านสมชายบุษมันข้างบนบ้านสมไอ้ลุงโทรมาให้มาได้ไหมแบบนี้เลยนั่งอยู่ด้านล่างปิดหน้าต่างสักพักก็ได้ยินผมรู้ว่าเสียงอะไรเดินไปมาอะไรน้ำอะไรหล่นใส่หัวอยู่ด้านล่างเชิงเงื้อมาขึ้นมองดูอ้าวขาวแล้วเรียบร้อยแล้วประมาณ4 โมงที่ผ่านมาเนี่ยครับผม
เกิดวาตภัยขึ้นลมแรงในเบตงนะครับทำให้บ้านหลังคาชาวบ้านเนี่ยเสียหายประมาณ50 หลังได้นะครับทั่วทั้งเบตงนะครับตอนนี้ก็คือมีส่วนใหญ่แล้วก็มีต้นไม้ล้มทับหลังคาทีนี้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยก็คือจะล้มทับหลังคาเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็คือเร่งเคลียร์แล้วก็เยียวยาให้กับกระเบื้องให้กับชาวบ้านให้เร็วที่สุดครับเพื่อที่ชาวบ้านก็จะได้กลับสู่ปกติให้เร็วที่สุดครับแต่ซ่อมแซมเนี่ยเริ่มคืนนี้เลยครับผมสั่งวัสดุไปแล้วนะครับให้เตรียมการไว้สำหรับไอ้หลังที่ว่าซ่อมแซมเล็กน้อยเราก็ซ่อมแซมไปก่อนนะครับแต่ว่าได้บอกเตือนพ่อแม่พี่น้องให้เฝ้าระวังนะครับได้บอกเตือนทางเพจทางอะไรของเทศบาลนะครับก็ได้เฝ้าระวังไว้นะครับ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ